จูกัดกินก็เข้าไปหาเหล่าปีร้องไห้บอกเนื้อความตามที่กวนอูคาดคั้นจะฆ่าตนตัดศีรษะตัวนี่แหละเล่าความให้เหล่าปีฟังทุกประการเหล่าปีก็ตอบว่าเราได้บอกท่านแล้วว่าน้ำใจกวนอูนะวู่วามนักท่านจงกลับไปบอกซุ่นกวนแต่โดยดีก่อนว่าให้งดอยู่ก่อนเอาแต่เพราะว่าเรายกไปตีเมืองฮันตงได้แล้วเราจะให้กวนอูเนี่ยมาอยู่เมืองฮันตงอันเมืองเกงจิ๋วและหัวเมืองทั้งปวงนั้นเราจะคืนให้แก่ซุ่นกวนทั้งสิ้นแล้วเหล่าปีใช้วิธีการผัดผ่อนไปดังนี้อีกจูกัดกินก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรก็จำใจต้องกลับไปเมืองกังตันจุนพี่ชายร่วมสายโลหิตเดียวกันของจูกัดเหลียงหกหลงของเบกกลับไปถึงกังตันด้วยความไม่สำเร็จก็ไปบอกเนื้อความตามที่เหล่าปีกวนอูว่ากล่าวนั้นให้แกซุ่นกวนฟังทุกประการซุ่นกวนได้ฟังก็โกรธก็จริงว่าอันเล่าปีกวนอูว่ากล่าวมาทางนี้ต้องเป็นความคิดของคงเบ้งน้องท่านแหละซุ่นกวนว่าอย่างนี้จูกัดกินก็บอกว่าคงเบ้งน้องข้าพเจ้าก็เป็นทุกข์ด้วยข้าพเจ้าก็ได้อ้อนวอนเล่าปีจึงสั่งให้กวนอูคืนเมือง3 ตำบลให้ท่านครั้นข้าพเจ้าถือหนังสือมาให้กวนอูยังเก่งจิ๋วกวนอูโกรธไม่ยอมให้และจะฆ่าข้าพเจ้าเสียชะเนี้ยซุ่นกวนก็จริงว่าเหล่าปีนั้นก็ได้ออกปากคืนเมือง3 ตำบลให้เราแล้วเราจะแต่งทหารที่มีฝีมือไปรักษาเมือง3 ตำบลไว้จะดูท่วงทีกวนอูสิว่าจะทำประการใดอย่างไรต่อไปซุ่นกวนสั่งว่าจะไปยึดเมือง3 เมืองนั่นละเขาเรียกว่ารักษาเมือง3 ตำบลไว้นี่จูกัดกินก็จริงคือก็โกรธมากนะตัวเองต้องเดินเรียกว่าเดินไปเดินมานี่ไม่รู้เป็นระยะทางว่ากี่พันลี้กี่พันต่อกี่พันลี้กันนี่ไม่รู้แล้วจูกัดกินก็จริงว่าท่านคิดเช่นนี้สมควรนักและซุ่นกวนก็สั่งให้ปล่อยบุตรภรรยาจูกัดกินเสียเพราะก็แกล้งเอามาขังไว้อย่างนั้นแหละเพื่อให้เรื่องมันสมจริงสมจังเท่านั้นน่ะแล้วซุ่นกวนก็สั่งจัดทหารที่มีฝีมือไปรักษาเมือง3 ตำบลและนายทหารทั้ง3 คนนั้นนี่คือว่ากันตามภาษาตัวหนังสือเนี่ยมันฉับพลันเหลือเกินเร็วมากจัดทหารมีฝีมือไปรักษาเมือง3 ตำบลและนายทหารทั้ง3 คนนั้นก็กลับมาบอกซุ่นกวนว่าความจริงระยะเวลานี้ต้องเป็นหลายเดือนทีเดียวละกลับมาบอกว่าข้าพเจ้าไปถึงเมืองนั้นแล้วกวนอูคุมทหารออกมาไล่รุกรานข้าพเจ้าแล้วท้าทายมิให้อยู่รักษาเมือง3 ตำบลว่าแม้นผู้ใดช้าอยู่ล่วงวันก็จะจับฆ่าเสียพวกข้าพเจ้าทั้ง3จึงจำต้องกลับมา3 นายทหารไม่กล้าอยู่รักษาเมืองนั้นก็กวนอูเล่นประกาศอย่างนี้นี่ถ้าใครอยู่ช้าเกิน1 วันนี่จะจับฆ่าก็จึงต้องกลับมาเรียกว่าไม่สำเร็จซุ่นกวนได้ฟังนั้นก็โกรธมากทีเดียวก็คิดไปถึงต้นเหตุคนสำคัญที่ให้เมืองเกงจิ๋วเขายืมเนี่ยโลซกซุ่นกวนสั่งเรียกหาตัวโลซกเข้ามาทีเดียวแล้วก็จริงว่าเล่าปียืมเมืองเกงจิ๋วไว้นั้นได้ว่าไว้ว่าตอนได้เมืองเสฉวนแล้วจะคืนเมืองเกงจิ๋วให้และตัวท่านได้ลงชื่อไว้เป็นนายประกันด้วยบัดนี้เล่าปีก็ได้เมืองเสฉวนแล้วให้หนังสือมาว่าจะคืนเมือง3 ตำบลให้เรา
กวนอูขัดขวางไว้แล้วทำหยาบช้าดังนี้ตัวท่านเป็นนายประกันนะช่างนิ่งฟังเล่นอยู่ได้นี่สุนกวนเจ้าเมืองคนหนุ่มกล่าวเอาดังนี้กับโลซกนะโลซกก็จึงพูดว่าใช่ข้าพเจ้าจะนิ่งเส้นนั้นหามิได้ซึ่งสุนกวนทำดังนี้ข้าพเจ้าก็คิดกลอุบายไว้ข้อหนึ่งเห็นจะได้เมืองเก่งจิ๋วโดยง่ายอุบายกันอีกแล้วสุนกวนก็จึงว่าอุบายประการใดอีกล่ะโลซกก็จึงว่าข้าพเจ้าจะคิดให้ไปตั้งค่ายอยู่ณปากน้ำเมืองเราให้ทหารซุ่มอยู่แล้วจะให้ไปเชิญกวนอูเนี่ยมากินโต๊ะข้าพเจ้าจะว่ากล่าวเอาเมืองเก่งจิ๋วแต่โดยดีถ้ากวนอูขัดขวางอยู่ก็จะให้ทหารที่ซุ่มอยู่นั้นจับตัวกวนอูฆ่าเสียแม้กวนอูไม่มาสมความคิดข้าพเจ้าท่านจงยกกองทัพไปตีเอาเมืองเก่งจิ๋วให้ได้เถอะโลซกบัดนี้ก็ต้องเรียกว่าโลซกเนี่ยก็อดไม่ไหวเหมือนกันอุบายครั้งนี้ของโลซกจึงเป็นอุบายขั้นรุนแรงถึงประหัตประหารเลยทีเดียวละวางแผนฆ่ากวนหยุนฉางอูด้วยวิธีอย่างเนี้ยสุนกวนฟังโลซกว่าชะนี้แล้วก็เห็นชอบด้วยละและเห็นว่าโลซกนี่ก็เอาจริงเอาจังขึ้นมาแล้วถึงกับจะวางแผนฆ่ากวนอูเลยนี่ก็จึงให้จัดแจงการทั้งปวงตามคำโลซกงำเต็กก็จึงว่าท่านอย่าเพิ่งดูหมิ่นไปอันกวนอูนั้นฝีมือน่ะดังทหารเสือแม้ไม่สมความคิดก็จะกลับมาทำอันตรายเรานี่งำเต็กกล่าวท้วงขึ้นดังนี้ด้วยความหวาดกลัวและเกรงในฝีมือกวนอูอยู่นั่นแหละสุนกวนก็โกรธทีเดียวก็จึงว่าจะให้คอยอยู่เมื่อไรจึงจะได้เมืองเก่งจิ๋วล่ะแล้วสุนกวนก็สั่งโลซกให้เร่งทำการตามแผนการที่คิดไว้แหละคือว่าส่งฐานไปตั้งค่ายไว้ที่ปากน้ำแล้วค่อยมีหนังสือไปเชิญกวนอูมาละตามแผนอันนี้โลซกก็รับคำนับราออกมาจัดแจงเรือและฐานทั้งปวงพร้อมแล้วก็ไปทอดอยู่ณปากน้ำลกเขาขึ้นไปตั้งค่ายอยู่บนบกแล้วก็จึงให้กำเหลงหนึ่งลิบองหนึ่งคุมฐานซุ่มอยู่แล้วก็ให้แต่งโต๊ะเตรียมไว้และจึงให้แต่งหนังสือไปเชิญกวนอูมากินโต๊ะแล้วก็จัดทหารที่รู้จักการพูดจาพาทีที่ดีให้เป็นผู้ถือหนังสือไปยังเมืองเก่งจิ๋วทหารคนที่โลซกคัดเลือกแล้วเขาใช้คำอย่างนี้นะครับจัดทหารซึ่งมีถ้อยคำถือหนังสือไปเมืองเก่งจิ๋วคือจะต้องจัดคนที่รู้จักเจรจาพาทีไปทหารแล้วก็ไปถึงเก่งจิ๋วก็เข้าไปหากวนเป๋งลูกเลี้ยงกวนอูตามความหนังสือของโลซกนั่นก่อนละเอาว่ากันไปตามนั้นกวนเป๋งก็พาผู้ถือหนังสือนั้นเข้าไปคำนับกวนอูแล้วก่อนหนังสือนั้นยื่นให้แก่กวนอูรับหนังสือนั้นมาเปิดผนึกดูแจ้งใจความในหนังสือนั้นว่าโลซกให้มีหนังสือมาเชิญไปกินโต๊ะณปากน้ำเมืองลกเขานี่ใจความอย่างนี้เชิญไปกินโต๊ะกวนอูฝากความจากหนังสือนี้แล้วก็สั่งแกผู้ถือหนังสือนั้นว่าให้เร่งไปบอกแกโลซกเถอะพรุ่งนี้เราจึงจะไปกวนอูรับคำที่จะก้าวเข้าไปสู่ถ้ำเสือเข้าไปอยู่ในถ้ำเสือเข้าไปอยู่ในปากหมีอย่างนี้หรือกวนอูรับคำเราพรุ่งนี้จะไป
ทหารผู้นั้นก็คำนับรากวนอูกลับมาเมื่อทหารผู้นั้นไปแล้วกวนเป่งลูกเลี้ยงกวนอูก็ว่าแกกวนอูซึ่งโลซกให้มาเชิญบิดาไปกินโต๊ะนั้นน่ะข้าพเจ้าเห็นว่าจะเป็นกลอุบายแล้วเหตุใดบิดาจึงรับคำเขาว่าจะไปอย่างนี้ล่ะกวนอูได้ฟังก็หัวเราะทีเดียวแล้วก็ตอบว่าเหตุทั้งนี้เนี่ยก็เกิดเพราะจูกัดกินพี่ชายฮกหลงคงเบ้งไปบอกแกสุนกวนว่าเราไม่ยอมให้เมืองทั้ง3 ตำบลโลซกจึงคิดกลอุบายเชิญเราให้ไปกินโต๊ะแล้วก็จะได้ทวงเอาเมืองเกงจิ๋วคืนไปเป็นกรรมสิทธิ์ของสุนกวนเมื่อเป็นชนิดครั้นเราจะไม่ไปชาวเมืองกังตังจะดูหมิ่นว่าเรากลัวพรุ่งนี้เราจะพาทหารแต่20 คนลงเรือเร็วไปกินโต๊ะด้วยโลซกจะดูท่วงทีโลซกสิว่าจะเกรงเจ้าเงานิลนาคะที่เราถืออยู่ในมือนี่หรือไม่นี่กวนอูกล่าวดังนี้กวนเป่งก็จริงว่าอันตัวบิดาเนี่ยอุปมาเหมือนทองคำซึ่งจะร่วงเข้าไปในพวกโจรนั้นไม่ควรข้าพเจ้าเกรงว่าเมืองเกงจิ๋วนี้จะมีอันตรายแล้วเล่าปีก็จะติโทษบิดาท่านได้กวนอูก็จึงตอบว่าเจ้าอย่าวิตกเลยอันบิดานี้ก็มีฝีมือเรื่องลืออยู่แต่ฐานโจโฉเป็นอันมากนับตั้งเป็นแสนก็บิดาคนเดียวและม้าตัวเดียวก็ยังไม่ต้องเกาทันและอาวุธทั้งปวงเลยขับม้ารบพุ่งรวดเร็วเป็นหลายตลบอุปมาเหมือนเข้าดงไม้อ้อออกดงพงแขมจะกลัวอะไรแก่ฐานเมืองกังตังเพียงนี้เหมือนดังหนูอันหาสง่ามิได้เรบิดาได้ออกปากไปแล้วว่าจะไปจะให้เสียวาจาใหญ่กวนอูว่าอย่างนี้มาเลี้ยงที่ปรึกษาคนหนึ่งที่คงเบ้งให้อยู่เกงจิ๋วด้วยเนี่ยมาเลี้ยงก็พูดกันว่าท่านจะไปนั้นก็ไปเถอะแต่จงคิดระวังระวัยเกลือจะมีอันตรายได้อย่าได้ประมาทเลยกวนอูก็ยังว่าซึ่งท่านกำชับดังนี้ก็ควรอยู่ตัวเรากับกวนเป่งจะคุมฐานไปสัก500นี่จาก20 คนก็เพิ่มเป็น500เพื่อความไม่ประมาทแล้วก็สั่งกวนเป่งให้จัดแจงฐาน500ให้ลงเรือรบ10 ลำให้ไปจอดคอยอยู่แล้วว่าถ้าเห็นเราโบกธงเมื่อใดให้คุมฐานเข้าไปช่วยกวนเป่งก็รับคำกวนอูผู้บิดาแล้วก็มาจัดเรือรบพร้อมกันแล้วก็จัดแจงทหารคัดเลือกแต่รุ่นที่มีฝีมือดีรูปร่างกำยำเข้มแข็งทุกประการพร้อมไว้500พร้อมด้วยเรือ10 ลำทหารประจำเรือเนี่ยก็ลำละ50 คนเตรียมพร้อมไว้ตามที่กวนอูสั่งผู้ถือหนังสือของโลซกนี่ที่โลซกเลือกไปว่าเขาใช้คำสั้นๆเพียงว่าจัดทหารซึ่งมีถ้อยคำคือรู้จักพูดจาหน่อยมีอย่างนั้นอาจจะรักษาศีรษะของตัวเองกลับมาไม่ได้นั่นเป็นข้อหนึ่งข้อ2สำคัญก็คือการนี้มันจะไม่สำเร็จแต่สินี่โลซกรู้จักใช้คนความเพียงแค่นี้นี่ถ้าเรามองให้แจ้งเราก็จะค่อยๆเข้าใจอะไรได้ดีขึ้นมากทีเดียวนะครับเอาละเจ้าทหารผู้นี้ผู้รู้จักพูดจาว่าอย่างนี้เถอะนะกลับมาถึงก็เข้าไปรายงานโลซกว่ากวนอูยินดีที่จะมา
พรุ่งนี้โลซกได้ฟังแผนการของตนสำเร็จแล้วกวนอูจะมาตามคำลวงของตนเนี่ยก็ดีใจก็ปรึกษากับลิบองทีเดียวว่าอันกวนอูนั้นน่ะมีฝีมือยิ่งนักและจะมาวันพรุ่งนี้ตามหนังสือของเราจะคิดอ่านประการใดจึงจะจับกวนอูได้ลิบองก็จริงว่ากำเหลงกับข้าพเจ้าจะจัดแจงทหารซุ่มอยู่ข้างนอกเนี่ยเป็น2 กองถ้าเห็นกวนอูไม่มีทหารมาด้วยเราจะจัดทหารซุ่มไว้แต่ข้างในสัก50 คนถ้าได้ทีแล้วก็ช่วยกันจับกวนอูฆ่าเสียแต่ถ้าแม้ว่ากวนอูมีทหารมาด้วยข้าพเจ้ากับกำเหลงได้ยินเสียงประทัดเมื่อใดแล้วจะคุมฐานตีกระหนาบเข้ามาช่วยกันจับกวนอูฆ่าเสียให้ได้นี่แผนการของลิบองถ้าว่ากันง่ายๆถ้ากวนอูมาคนเดียวหรือว่าน้อยคนทหารสัก50นี่ก็พอจับได้เขาคิดอย่างนั้นถ้ามาหลายคนก็จัดเป็นกองทัพกันละโลซกได้ฟังก็เห็นชอบด้วยละเพราะนี่ก็เป็นแผนการของตนอยู่ละครั้นรุ่งเช้าก็จัดแจงตามที่คิดไว้ทีเดียวจัดแจงซุ่มทหารตระเตรียมการทั้งปวงไว้พร้อมแล้วค่อยฐานไปคอยดูว่ากวนอูมาเนี่ยจะมีฐานมาด้วยมากน้อยประการใดเพียงไรหรือไม่อย่างไรนี่ประเภทม้าเร็วส่งไปคอยที่จะส่งข่าวกันมาให้ถึงก่อนละให้รู้ก่อนทหารที่ส่งไปคอยเหตุนั้นก็กลับมาบอกโลซกว่าข้าพเจ้าเห็นกวนอูลงเรือเร็วมาลำเดียวมีพลแจวมาด้วยประมาณ20 คนกับธงแดงสำหรับตัวกวนอูและกวนอูนั้นแต่งตัวโอโถงใส่เสื้อแพรสีม่วงโพกแพรสีเขียวและที่สำคัญก็คือมิได้ใส่เกราะเห็นแต่จิวฉองนั้นแบกง้าวนั่งเคียงกวนอูอยู่และทหารซึ่งมีฝีมือนั้นก็มาด้วยกวนอูสัก7-8 คนเท่านั้นนี่รายงานมาอย่างนี้แต่ความจริงเนี่ยตามที่มาเลี้ยงทวงติงแนะนำเขาไว้กวนอูได้สั่งกวนเป๋งจัดฐาน500เตรียมไว้ถ้าโบกธงสัญญาณเมื่อไรเราก็เข้าลุยกันเมื่อนั้นละแต่กวนอูนี่มาแค่พอเรือเล็กลำนี้มีฐานมาด้วยไม่เท่าไหร่เนี่ยโลซกได้ทราบรายงานนี้ก็ออกไปรับกวนอูเห็นกวนอูแต่งตัวมีสง่าและทหารก็มาด้วยหลายคนโลซกนี่ให้คิดพรั่นอยู่ทีเดียวเกรงว่าจะทำการไม่สำเร็จคือการที่คิดจะฆ่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆและโดยเฉพาะจะฆ่าทหารกล้ามีฝีมือทรงพลังเช่นดังกวนหยุนฉางอูชานิโลซกพรั่นพรึงทีเดียวแต่ก็พากวนอูเข้ามาในค่ายถ้อยทีถ้อยคำนับกันแล้วโลซกก็เชิญกวนอูให้กินโต๊ะขณะที่กำลังกินโต๊ะเสพสุราอยู่นั้นโลซกเนี่ยครั่นครามไม่ได้เงยหน้าขึ้นดูกวนอูเลยให้แต่คนใช้รินสุราให้กินกวนอูก็เสพสุราพรางรับทานอาหารไปพรางไม่ได้คิดย่อท้อแต่ประการใดพูดจาถึงการรบพุ่งที่ชะกาจชะกันครั้งสำคัญของตัวให้ฟังแล้วก็หัวเราะเล่นดิฉะนั้นข้างโลซกค่อยชำเลืองดูเห็นกวนอูใกล้จะเมาแล้วเนี่ยก็จึงพูดขึ้นทีเดียวว่าเรามีเนื้อความข้อหนึ่งที่จะขอเจรจาด้วยท่านกวนอูก็ถามว่าท่านจะว่าสิ่งใดล่ะโลซกก็จึงว่าคือแต่เดิมสุ่นกวนให้เราทวงเมืองเกงจิ๋วถึง2 ครั้ง 3 ครั้งเล่าปีก็ยังขัดสนอยู่ว่าจะยืมเมืองเกงจิ๋วไว้เป็นที่อาศัยก่อน
ต่อได้เมืองเสฉวนแล้วจะคืนเมืองเกงจิ๋วให้อันเนื้อความทั้งนี้เราก็ได้เป็นประกันไว้ต่อสุ่นกวนด้วยและมาบัดนี้เราปีก็ได้เมืองเสฉวนแล้วซึ่งจะหวงเมืองเกงจิ๋วไว้นั้นก็ไม่ควรนี่โลซกค่อยๆกล่าวดังนี้กวนอูก็ตอบว่านี่ท่านให้มีหนังสือเชิญให้เรามากินโต๊ะเล่นเนี่ยแล้วณบัดนี้ก็อยู่ตอนหน้าข้าวหน้าเหล้าอย่างนี้คือตอนหน้าข้าวหน้าเหล้านะตอนหน้าสำรับกับข้าวอาหารเนี่ยซึ่งท่านจะเอาการบ้านการเมืองมาว่าชะนี้ไม่ควรจงนิ่งเสียก่อนเถอะกวนอูใช้วิธีการอ้างดังนักเรงสุราบานทั้งหลายอ้างกันตั้งแต่สมัยนู้นจนมาสมัยนี้เขาก็อ้างอย่างนี้ตอนหน้าเราตอนหน้าข้าวนี่ยังมาพูดเรื่องนี้ไม่ควรโลซกก็จึงว่านายเราเป็นเจ้าเมืองกลางตังก็คิดจะแผ่แดนเมืองออกไปให้กว้างขวางแต่มีน้ำใจเอ็นดูท่านกับเล่าปีซึ่งหนีโจโฉมาจึงให้ยืมเมืองเกงจิ๋วอยู่เป็นที่อาศัยบัดนี้เราปีก็คิดถึงไมตรีนายเราจึงมีหนังสือมาให้กวนอูท่านคืนเมือง3 ตำบลนั้นให้นายเราก่อนซึ่งกวนอูท่านขัดขวางไว้นั้นเห็นไม่สมควรนี่โลซกคือเป็นการกล่าวทวงบุญทวงคุณอย่างเรียบร้อยกล่าวเพียงน้อยๆเราปีคงเบ่งไม่มีที่อยู่นี่ให้ยืมเมืองไว้ให้อยู่กวนอูก็ตอบว่าเมื่อครั้งที่โจโฉยกมาจะตีเมืองกลางตังนั้นเราปีพี่เราก็ได้เกณฑ์ทักแกล้วทหารยกไปสกัดรบโจโฉเป็นหลายตำบลทหารทั้งปวงก็ได้สู้เกาทันด้วยอาวุธต่างก็ได้รับความลำบากยากแค้นกันมาทุกคนแล้วเล่าปีพี่เราก็ได้เสียเสบียงเลี้ยงอาหารไปเป็นอันมากก็แต่เมืองเกงจิ๋วเพียงเท่านี้หาควรที่จะเป็นบำเหน็จแก่เล่าปีและทหารซึ่งได้กระทำศึกไม่อย่างนั้นหรือซึ่งจะมาทวงเอาเมืองเกงจิ๋วคืนแค่นี้ก็ไม่ควรนี่กวนอูก็อ้างเหมือนกันโลซกก็จึงว่าครั้งเราปีกับท่านแตกมาแต่ทุ่งเตียงปันโปนายเราคิดสงสารจึงให้อยู่เมืองเกงจิ๋วว่าจนกว่าจะตั้งตัวได้อันเล่าปีนั้นก็เป็นคนมีความสัตย์ได้ออกปากสิ่งใดแล้วก็มิได้เสียวาจาแต่ตัวท่านมาว่ากล่าวทั้งนี้คนทั้งปวงจะร่วงติเตียนได้โลซกก็อ้างทางด้านคุณธรรมวาจาสัตย์ไม่เสียสัตย์อะไรเหล่านี้กวนอูก็ตอบว่าอันการทั้งนี้ใช่ว่าจะสิทธิ์ขาดอยู่กับเรานั้นหามิได้ด้วยนี่เป็นการของเล่าปีก็ตามแต่จะว่ากันเถอะกวนอูผลักไปนู่นผลักไปเสียฉวนละโลซกก็จริงว่าเราก็รู้อยู่ว่าท่านกับเล่าปีได้สาบานกันไว้เป็นพี่เป็นน้องดังร่วมอุทธรณ์กันแม้จะมีการสิ่งใดมาที่เป็นของเล่าปีการสิ่งนั้นก็เหมือนหนึ่งเป็นของท่านธุระสิ่งใดของท่านก็เหมือนธุระของเล่าปีเหตุใดกวนอูท่านมาบิดพริ้วดังเนี้ยกวนอูก็ยังไม่ตอบประการใดจิ้วฉองทหารของกวนอูก็ร้องขึ้นทีเดียวละว่าหัวเมืองทั้งปวงเนี่ยเป็นของพระเจ้าเฮียนเต้เหตุใดโลซกจึงมาว่าเมืองเกงจิ๋วเป็นของสุ่นกวนเรานี่จิ้วฉองพูดขึ้นมาอย่างนี้ละเรียกว่าทะลุกลางปล้องขึ้นมากวนอูได้ฟังนั้นก็ทำเป็นโกรธทีเดียวทำเป็นโกรธลุกออกมาให้ในกับจิ้วฉองเป็นสำคัญ
คือให้นักสัญญาณแกเป็นสำคัญละแล้วกวนอูนี่คือทำเป็นโกรธแล้วก็ชิงเอาเงามาถือไว้แต่ว่าให้สัญญากับจิวฉองไปแล้วนะแล้วก็แกล้งพูดว่าเรากับโรซกเนี่ยกำลังพูดจาว่ากล่าวก็ด้วยการบ้านการเมืองอันสำคัญไอ้ตัวเจ้าเนี่ยเป็นแต่ทหารถือเงาของเรามาอย่างนี้เหตุใดตัวจึงร่วงเข้ามาเจรจาความด้วยเรื่องนี้ไม่ควรเลยจงเร่งออกมาที่จะค่ายเถอะนั่นนะกวนอูแกล้งไล่จิวฉองเอาไปอย่างนั้นทำเป็นโกรธแต่ให้อนัตสัญญากับจิวฉองไว้แล้วจิวฉองนี่รู้ในทีกวนอูก็ออกมาแล้วก็ธงแดงอันเป็นธงประจำตัวกวนอูเนี่ยโบกขึ้นเป็นสำคัญฝ่ายกวนเป๋งพร้อมทหาร500เห็นธงสัญญาณนั้นก็ขับทหารในแจวเรือรบทั้ง10 ลำรีบเข้ามาใกล้ถึงหน้าค่ายข้างกวนอูก็แกล้งทำเป็นเมาแกว่งเงาในมือหมุนคว้างทีเดียวละมือหนึ่งก็ยึดมือโลโซเข้าไว้กวนอูนี่ทหารร่างใหญ่มือหนึ่งจับมือโลโซเข้าไว้อีกมือหนึ่งก็ควงเงากวาดแกว่งว่าเมาละแล้วก็พูดว่าท่านเรียกหาให้มากินโต๊ะเนี่ยก็ขอบใจแล้วแต่เหตุใดเอาการเมืองเก่งจิ๋วมาว่าด้วยเราบัดเนี้ยเราก็เมาสุราเสียแล้วถ้าแม้ไม่คิดถึงว่าได้เคยรักกันมาแต่ก่อนก็จะขัดเคืองใจกันเสียเปล่าเนี่ยเราจึงอุตส่าห์ระงับโทสะเข้าไว้เราจะลาท่านไปก่อนต่อวันอื่นเราจะเชิญท่านไปกินโต๊ะที่เมืองเก่งจิ๋วบ้างนี่กวนอูแซงทำเป็นเมาจับข้อมือโลซกเข้าไว้แต่นี่แหละย่อมเป็นที่รู้กันอยู่ทหารทุกผู้ที่ซุ่มอยู่นั้นก็ย่อมเห็นสิถ้าตนทำอะไรออกไปมีหรือเจ้าทวนเจ้าเงานิลนาคะที่อยู่ในมือของกวนอูน่ะจะไม่ฟาดฉับลงมาอย่างง่ายๆที่ร่างของโลซกได้กวนอูกระทำนี่ทำเป็นเมาแล้วก็จูงข้อมือโลซกออกมายังนอกค่ายลิบองกำเหลงซึ่งคุมฐานซุ่มอยู่น่ะเห็นกวนอูถือเงาควงเงาคว้างมาเช่นนั้นอีกมือหนึ่งก็จูงข้อมือโลซกออกมาด้วยเนี่ยตนจะหักหานทำประการใดอย่างไรตามสัญญาที่ว่าไว้ก็เกรงว่ากวนอูจะฆ่าโลซกเสียโดยง่ายโลซกจะตายเสียก่อนที่กวนอูจะตายทั้งสองทหารนี้ไม่กล้าทำอะไรกวนอูครั้นพาโลซกมาถึงริมตลิ่งก็พูดว่าเราขอบใจท่านนะให้ท่านคอยอยู่ให้จงดีเถอะกวนอูว่าดังนี้แล้วก็ปล่อยมือโลซกแล้วก็ลงเรือให้ฐานชักใบเรือแล่นกลับไปเมืองเก่งจิ๋วโลซกก็กลับขึ้นมายังค่ายแล้วก็เรียกหากำเหลงลิบองเข้ามาปรึกษาว่าเราคิดอ่านจะทำร้ายกวนอูก็ไม่สมความคิดอีกเราจะทำประการใดดีเล่าลิบองก็จึงว่าท่านก็จงแต่งหนังสือไปบอกซุ่นกวนเถอะว่าซึ่งจะทำร้ายกวนอูนั้นไม่สมความคิดขอให้จัดแจงทหารยกเป็นกองทัพไปตีเมืองเก่งจิ๋วเถอะส่วนการข้างทางปากน้ำนี้ท่านก็จงรักษาไว้โลซกก็เห็นชอบด้วยก็ตนก็กล่าวไว้ทีแรกแล้วกับซุ่นกวนแล้วถ้าแผนนี้ไม่สำเร็จก็ยกทัพไปตีเอาก็แล้วกันเนี่ยโลซกก็แต่งหนังสือตามคำที่ลิบองว่าและก็ให้ทหารถือไปให้แก่ซุ่นกวนข้างฝ่ายซุ่นกวนได้แจ้งความในหนังสือของความไม่สำเร็จดังนั้นก็โกรธก็จัดแจงกะเกณฑ์ฐานสิ้นทั้งเมืองกังตังเลยจัดทหารหมดเมืองกังตังเลยเตรียมไว้จะยกทัพไปตีเมืองเก่งจิ๋วกันละในครั้งนี้และก็ทีว่าเก่งจิ๋วยังจะไม่กระทบกระเทือน
ด้วยสงครามจากกังตังจึงให้พอดีกับที่มาใช้ข้างหัวเมืองฝ่ายเหนือมาแจ้งข้อราชการว่าบัดนี้โจโฉเกณฑ์ทหารได้30,000,000ท่านโจเมงเต้กะเกณฑ์ทหารแต่ละครั้งแต่ละทีนี่ไม่ใช่น้อยเลย30,000,000จะยกลงมาตีเอาเมืองกังตังสุนกวนได้แจ้งนี้ก็ตกใจเตรียมทัพจะไปย่ำยีเก่งจิ๋วแต่บัดนี้ข่าวศึกด้านพอโจเม้งเต้โฉเขาเกณฑ์มานี่30,000,000นี่ฟังแล้วมันเพลียเลยกวนอูก็จึงให้แต่งหนังสือบอกข้าราชการฝ่ายเหนือไปถึงโลซกว่าเราจำเป็นจะต้องยกทัพไปตั้งรับกองทัพโจโฉณตำบลหับหุยให้โลซกตั้งรักษาปากน้ำเมืองเราไว้ให้มั่นคงแล้วสุนกวนค่อยทหารยกไปขัดตาทัพอยู่ณตำบลยี่สูสุนกวนนั้นยกกองทัพไปตั้งมั่นอยู่ณตำบลหับหุยหวังที่จะตั้งรับกองทัพโจโฉแห่งฮูโต